สวัสดีค่ะนี่คือช่องทุกเรื่องในโลกใบนี้คลิปนี้จะเป็นคลิปเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของตอร์ปิโดราชาแห่งท้องทะเลฉายาฆาตกรใต้สมุทรและอาวุธพิเศษที่ทรงพลังกันค่ะหลังจากตอร์ปิโดถูกคิดค้นขึ้นมันได้เปลี่ยนแปลงวิธีการรบในทะเลอย่างสิ้นเชิงก่อนหน้าที่จะมีตอร์ปิโดมีความเชื่อกันโดยทั่วไปว่าเรือรบขนาดเล็กไม่สามารถต่อกรกับเรือรบขนาดใหญ่ได้ทั้งนี้เนื่องจากที่จะทำลายเรือประจันบานที่มีเกราะหนาได้นั้นจำเป็นต้องใช้ปืนใหญ่และการที่จะติดตั้งปืนขนาดใหญ่พอที่จะโจมเรือรบขนาดใหญ่ได้นั้นก็จำเป็นต้องใช้ลำเรือขนาดใหญ่เช่นกันดังนั้นจึงเป็นไม่ได้ที่เรือขนาดเล็กจะโจมเรือรบขนาดใหญ่ได้อย่างไรก็ตามเมื่อมีการคิดค้นตอร์ปิโดที่สามารถติดตั้งได้แม้บนเรือขนาดเล็กและสามารถโจมเรือขนาดใหญ่ได้ด้วยตอร์ปิโดเพียงลูกเดียวตอร์ปิโดจึงกลายเป็นอาวุธไม่สมมาตรที่ได้รับความนิยมอาวุธไม่สมมาตรหรืออาสมมาตรหมายถึงอาวุธประเภทที่ได้เปรียบอย่างมากแก่กองกำลังที่อ่อนแอกว่าหรือมีเทคโนโลยีที่น้อยกว่าเมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งกว่าหรือเทคโนโลยีที่สูงกว่าและการคิดค้นตอร์ปิโดนี้เองทำให้เรือดำน้ำกลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่สำคัญในเวลาต่อมาเหตุผลที่ตอร์ปิโดขนาดเล็กสามารถโจมเรือรบขนาดใหญ่ได้นั้นเกิดจากพลังแห่งปรากฏการณ์ฟองอากาศผลกระทบจากการระเบิดใต้น้ำหรือที่เรียกว่า Bubble Jet Effect คือปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อตอร์ปิโดไม่ได้พุ่งชนเข้าเป้าหมายโดยตรงแต่ระเบิดขึ้นใกล้กับท้องเรือแทนเมื่อตอร์ปิโดระเบิดใต้น้ำใกล้กับเรือมันจะทำให้เกิดแรงดันก๊าซหรือ Bubble Jet ที่มหาศาลซึ่งจะดันให้เรือสะบัดพุ่งขึ้นเหนือผิวน้ำแต่แรงดันก๊าซนี้จะค่อยๆหายไปในเวลาอันรวดเร็วทำให้เกิดช่องว่างขึ้นใต้เรือส่งผลให้เรือตกลงสู่ผิวน้ำอีกครั้งแรงกระแทกจากการตกกลับลงมาสู่ผิวน้ำจะสร้างความเสียหายร้ายแรงต่อโครงสร้างเรือโดยเฉพาะบริเวณกระดูกงูเรือซึ่งเปรียบเสมือนสันหลังของเรือด้วยปรากฏการณ์เช่นนี้ตอร์ปิโดลำเดียวก็สามารถโจมเรือขนาดใหญ่มากกว่า 10,000 ตันได้แม้กระทั่งเรือรบประจำบานขนาดใหญ่ที่มีเกราะหนาที่สามารถทนทานต่อแรงกระแทกของบับเบิลเจ็ตได้ไม่สามารถจมได้แต่หากถูกตอร์ปิโดก็จะทำให้เกิดรูขนาดใหญ่ในลำเรือน้ำก็จะไหลเข้าในเรือในที่สุดก็จะจมลงได้นอกจากนี้ระบบยิงตอร์ปิโดโดยมีระบบที่ซับซ้อนน้อยกว่าระบบปืนใหญ่มากจึงง่ายต่อการใช้งานด้วยเหตุนี้หลังจากที่ตอร์ปิโดถูกคิดค้นขึ้นมันจึงได้รับความนิยมอย่างมากในฐานะอาวุธไม่สมมาตรวิดีโอต่อไปนี้จะเป็นการทดสอบผลของ Bubble Jet Effect ของตอร์ปิโดลองดูวิดีโอกันก่อนนะคะก่อนที่จะมีตอร์ปิโดอาวุธป้องกันทางทะเลที่สำคัญที่สุดก็คือทุ่นระเบิดซึ่งมีการบันทึกว่ากองทัพอิสลามได้มีการใช้อาวุธที่คล้ายคลึงกับทุ่นระเบิดในการโจมตียุโรปในศตวรรษที่ 8 โดยจุดไฟเผาเรือรบของข้าศึกและในราวศตวรรษที่ 16 ชาวจีนได้พัฒนาวัตถุระเบิดทางทะเลเพื่อใช้ต่อสู้กับโจรสลัดในทะเลตามที่ได้ปรากฏในเอกสารทางประวัติศาสตร์ในคศ 1637 คำว่าทุ่นระเบิดหรือซีไมล์ถูกใช้เป็นครั้งแรกในต้นศตวรรษที่ 16 โดยชาวเนเธอร์แลนด์เมื่อพวกเขาบรรจุเรือด้วยวัตถุระเบิดจำนวนมหาศาลแล่นเข้าหาเป้าหมายเช่นเรือรบหรือสิ่งอำนวยความสะดวกทางชายฝั่งของศัตรูและจุดชนวนระเบิดแม้ว่าทุ่นระเบิดจะถูกออกแบบมาเป็นอาวุธป้องกันในตอนแรกแต่ก็มีการพยายามนำไปใช้เป็นอาวุธโจมตีอยู่เสมอแนวคิดหนึ่งที่อาจจะดูประหลาดในสายตาปัจจุบันก็คือการพยายามติดตั้งทุ่นระเบิดบนเสาเรือตอร์ปิโดแบบเสาเป็นเรือขนาดเล็กติดตั้งเสายาวที่ด้านหน้าและปลายเสาติดทุ่นระเบิดเรือจะแล่นเข้าหาเป้าหมายและใช้เสาเพื่อแทงทะลุเรือของศัตรูทุ่นระเบิดจะระเบิดด้านในสร้างความเสียหายร้ายแรงซึ่งเทคนิคนี้เรียกว่า Spare Torpedo Boat การพัฒนาตอร์ปิโดในช่วงเวลาต่อมาจึงเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญที่ทำให้การใช้งานทุ่นระเบิดเป็นอาวุธรุกรานที่มีประสิทธิภาพมากขึ้นใช่แล้วนักประดิษฐ์คนสำคัญที่ต้องกล่าวถึงนั่นก็คือ Giovanni Biagio Luspi ซึ่งเป็นนายทหารเรือบกเกษียณจากกองทัพเรือออสเตรียฮังการีในขณะนั้นอาณาจักรออสเตรียฮังการีกำลังขยายอิทธิพลออกไปในทะเลเอเดียสติกแต่กองทัพเรือของพวกเขายังด้อยกว่าประเทศเพื่อนบ้านดังนั้นพวกเขาจึงต้องการอาวุธประเภทใหม่ที่สามารถพลิกสถานการณ์ได้นายทหารเรือเกษียณผู้นี้จึงได้พัฒนาอาวุธประเภทใหม่ขึ้นมาเพื่อต่อกรกับเรือรบของข้าศึกอาวุธใหม่ที่นายทหารพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในการป้องกันชายฝั่งก็คือคุสเทนแบลนเดอร์หรือผู้ระเบิดชายฝั่ง
ที่การใช้งานคือติดตั้งใบพัดเรือไว้และเชื่อมต่อสายเคเบิลทั้งซ้ายและขวาของเรือและบรรจุวัตถุระเบิดคล้ายทุ่นระเบิดลงไปในเรือลำนี้จากนั้นจะควบคุมเรือให้ชนเข้ากับเป้าหมายหรือเรือรบของข้าศึกเจียววานี่เองก็ตระหนักถึงข้อจำกัดของกูสเทนเบลนเดอร์ที่ใช้ใบพัดเป็นพลังงานขับเคลื่อนเขาจึงแสวงหาช่างฝีมือที่สามารถช่วยปรับปรุงและพัฒนาอาวุธประดิษฐ์ใหม่ของเขาให้ดีขึ้นจากนั้นก็มีบุคคลสำคัญอีกคนหนึ่งที่เข้ามามีบทบาทสำคัญในการเปลี่ยนแปลงประวัติศาสตร์การรบทางทะเลนั่นก็คือโรเบิร์ตไวท์เฮดชาวอังกฤษโจวานนี่ได้ส่งตัวอย่างอาวุธไปให้กับช่างผู้เชี่ยวชาญชาวอังกฤษด้านเครื่องจักรไอ้น้ำคือโรเบิร์ตไวท์เฮดและเมื่อเขาได้ศึกษาอาวุธแล้วเขาพบข้อบกพร่อง2ประการได้แก่ประการแรกคืออาวุธอยู่เหนือผิวน้ำทำให้ถูกตรวจจับโดยข้าศึกได้ง่ายและประเด็นที่2ก็คือข้อจำกัดของระบบใบพัดที่ใช้เป็นพลังงานขับเคลื่อนดังนั้นโรเบิร์ตไวท์เฮดจึงได้ปรับปรุงออกแบบใหม่โดยเปลี่ยนแปลงรูปร่างจากลักษณะเรือเป็นรูปทรงกระบอกเพื่อสามารถดำดิ่งลงใต้น้ำและเคลื่อนที่ได้โดยไม่ถูกข้าศึกจับเกตเห็นนอกจากนี้เขายังเปลี่ยนจากระบบใบพัดมาเป็นระบบอัดอากาศอัดลงในถังเก็บและใช้แรงดันอากาศนั้นในการขับเคลื่อนการหมุนสกรูในทางกลับกันการเคลื่อนที่ใต้น้ำของตอร์ปิโดรุ่นใหม่ก็พบกับปัญหาใหม่คือไม่สามารถคงรักษาทิศทางการเคลื่อนที่ได้อย่างสม่ำเสมอเนื่องจากถูกกระแสน้ำพัดเบนออกจากเส้นทางตลอดเวลาดังนั้นเขาจึงได้ติดตั้งระบบไจโรสโคปรุ่นแรกเข้ากับส่วนท้ายของตอร์ปิโดเพื่อใช้ในการควบคุมและปรับทิศทางการเคลื่อนที่ให้สามารถวิ่งตรงไปข้างหน้าได้อย่างถูกต้องในปี 1868 ตอร์ปิโดใต้น้ำที่โรเบิร์ตไวท์เฮดพัฒนาขึ้นนั้นมีขนาดยาว 3.35 เมตรเส้นผ่าศูนย์กลาง 36 เซนติเมตรบรรจุวัตถุระเบิดไดนาไมต์ 8 กิโลกรัมสามารถวิ่งด้วยความเร็ว 6 นอตและมีระยะยิงสูงสุดถึง 640 เมตร ตอร์ปิโดนี้จึงถือว่าเป็นรากฐานของตอร์ปิโดสมัยใหม่และทำให้ไวท์เฮดได้รับสมญานามว่าบิดาแห่งตอร์ปิโดลูกแรกของเขาถูกซื้อครั้งแรกโดยจักรวรรดิออสเตรียฮังการีแม้ว่าตอร์ปิโด1 ลูกจะมีราคาแพงมากในขณะนั้นประมาณ $1,000 แต่หลังจากขายไปในประเทศต่างๆทั่วโลกทำให้ไวท์เฮดสามารถขายตอร์ปิโดได้มากกว่า 1,500 ลูกและกลายเป็นผู้มั่งคั่งร่ำรวยการต่อสู้ครั้งแรกที่มีการใช้ตอร์ปิโดเกิดขึ้นในปี 1877 ที่มีการรบทางทะเลที่ปาโกซาในประเทศเปรูซึ่งกองทัพเรืออังกฤษได้ใช้ตอร์ปิโดเป็นครั้งแรกในการรบครั้งนี้นอกจากนี้รัสเซียและญี่ปุ่นซึ่งมีกำลังทางทะเลน้อยกว่าชาติตะวันตกก็ได้มีการใช้ตอร์ปิโดอย่างจริงจังเช่นกันในการรบทางทะเลระหว่างรัสเซียและออตโตมันเติร์กเรือตอร์ปิโดของรัสเซียได้โจมเรือประจำบานของออตโตมันเติร์กลงในสงครามจีนญี่ปุ่นเรือตอร์ปิโดของญี่ปุ่นได้โจมเรือประจำบานของจีนในการรบซูชิมะระหว่างรัสเซียและญี่ปุ่นทั้ง2ฝ่ายได้ใช้ตอร์ปิโดถึง300 ลูกและมีเรือประจำบาน6 ลำจมลงจากการใช้ตอร์ปิโดในการรบครั้งนี้ในขณะนั้นประเทศต่างๆที่เข้าร่วมสังเกตการสงครามเหล่านี้ได้เห็นเรือประจันบานขนาดใหญ่ถูกจมโดยไม่สามารถตอบโต้เรือตอร์ปิโดขนาดเล็กที่เคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วทำให้ตกตะลึงเป็นอย่างมากจากนั้นพวกเขาได้เริ่มหาวิธีใหม่ในการป้องกันเรือประจันบานนั่นก็คือการเพิ่มพื้นที่บนตัวเรือเพื่อป้องกันไม่ให้โครงสร้างของเรือได้รับความเสียหายโดยตรงจากการโจมตีด้วยตอร์ปิโดหรือการติดตั้งตาข่ายกันตอร์ปิโดเน็ตและการติดตั้งปืนขนาดเล็กเพื่อโจมตีเรือตอร์ปิโดขนาดเล็กได้อย่างรวดเร็วและจากการป้องกันเรือประจันบานจากเรือตอร์ปิโดขนาดเล็กทำให้เกิดการสร้างเรือรบรูปแบบใหม่นั่นก็คือเรือพิฆาตเรือพิฆาตในยุคแรกเป็นเรือขนาดเล็กที่มีความเร็วสูงติดตั้งปืนใหญ่เพื่อป้องกันเรือประจันบานจากเรือตอร์ปิโดขนาดเล็กหลังสงครามโลกครั้งที่1เรือพิฆาตขนาดเล็กเหล่านี้ได้มีการพัฒนาให้มีขนาดใหญ่ขึ้นและเพิ่มฟังก์ชันต่างๆทำให้เรือพิฆาตมีลักษณะเหมือนกับในปัจจุบันนี้นอกจากนี้เครื่องบินทิ้งตอร์ปิโดที่สามารถโจมตีเรือรบทางอากาศก็ปรากฏขึ้นในช่วงเวลานี้เช่นกันแต่การเปลี่ยนแปลงที่ใหญ่ที่สุดที่เกิดจากอาวุธใหม่อย่างตอร์ปิโดก็คือการปรากฏตัวของเรือดำน้ำเมื่อตอร์ปิโดมาพบกับเรือดำน้ำก็เลยกลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นหลังจากเรือดำน้ำทางฐานลำแรกอย่างโตโตปรากฏขึ้นในสมัยสงครามปฏิวัติอเมริกาจนกระทั่งก่อนที่มีการคิดค้นตอร์ปิโดเรือดำน้ำส่วนใหญ่ถูกนำมาใช้ในภารกิจพิเศษเช่นการเข้าไปใกล้เรือฆ่าศึกเพื่อติดตั้งทุ่นระเบิดหรือวัตถุระเบิดหรือใช้สำรวจการส่วนในกรณีที่ต้องโจมตีเรือดำน้ำจำเป็นจะต้องโผล่พ้นผิวน้ำเพื่อยิงปืนใหญ่
อย่างไรก็ตามเมื่อมีการติดตั้งตอร์ปิโดเข้ากับเรือดำน้ำมันก็ได้กลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์ส่งผลให้เกิดการปฏิวัติวิธีการรบและระบบอาวุธใหม่ๆก็กลายเป็นอาวุธยุทธศาสตร์ที่มีอันตรายที่สุดในประวัติศาสตร์และเปลี่ยนแปลงยุทธวิธีและระบบอาวุธของสงครามเมื่อมีการใช้งานตอร์ปิโดเพิ่มมากขึ้นและความต้องการสูงขึ้นเทคโนโลยีของตอร์ปิโดก็ได้รับการพัฒนาอย่างรวดเร็วเช่นกันตอร์ปิโดประกอบด้วย3ส่วนหลักนั่นก็คือหัวรบระบบนำวิถีและระบบขับเคลื่อนตอร์ปิโดรุ่นแรกที่โรเบิร์ตไวท์เฮดพัฒนาขึ้นมีระยะยิงสูงสุดเพียง640 เมตรแม้ภายหลังจะมีการพัฒนาปรับปรุงให้มีระยะยิงสูงสุดประมาณ1 กิโลเมตรแต่ในช่วงสงครามโลกครั้งที่1ขีปนาวุธหลักของเรือประจันบานมีระยะยิงเฉลี่ย 15-20 กิโลเมตรและระยะการปะทะด้วยปืนใหญ่อยู่ประมาณ5 กิโลเมตรด้วยเหตุนี้จะมีความพยายามอย่างมากในการพัฒนาเทคโนโลยีที่จะเพิ่มระยะยิงของตอร์ปิโดให้ไกลขึ้นแม้จะมีการศึกษาและพัฒนาระบบขับเคลื่อนตอร์ปิโดหลากหลายรูปแบบแต่เทคโนโลยีที่โดดเด่นที่สุดนั่นก็คือระบบ Burner Cycle ที่ถูกคิดค้นขึ้นในประเทศอังกฤษอธิบายง่ายๆก็คือวิธีการใช้อากาศอัดโดยตรงแบบเดิมนั้นจะทำให้อากาศอัดเย็นลงเหมือนสารทำความเย็นซึ่งจะลดประสิทธิภาพของเครื่องยนต์ลงคล้ายกับเวลาที่คุณใช้สเปรย์กระป๋องที่พ่นออกมาจะรู้สึกเย็นเทคโนโลยี Burner Cycle จะทำการอุ่นหรือทำให้อากาศอัดร้อนขึ้นและจึงผสมกับเชื้อเพลิงด้วยวิธีการนี้จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและกำลังขับเคลื่อนได้มากขึ้นตอร์ปิโดที่ใช้เทคโนโลยีนี้ได้ถูกพัฒนาขึ้นในปี 1904 เมื่อมีการทดสอบครั้งแรกมันสามารถทำการขับเคลื่อนได้มากกว่า 200 แรงม้าทำให้มีความเร็วสูงสุดถึง 30-40 นอตและมีระยะยิงเพิ่มขึ้นเป็น 3-6 กิโลเมตรและในสงครามโลกครั้งที่ 1 เมื่อเรือดำน้ำของเยอรมนีได้ดำเนินกลยุทธ์การรบของเรือดำน้ำแบบไร้ข้อจำกัดซึ่งส่งผลให้เรือประจำบาน10 ลำเรือพิฆาต18 ลำและเรือสินค้าประมาณ 7,700 ลำจมลงแสดงให้เห็นถึงประสิทธิภาพของตอร์ปิโดและเรือดำน้ำในการรบหลายประเทศจึงให้ความสนใจและทุ่มงบประมาณในการวิจัยและพัฒนาเพื่อปรับปรุงสมรรถนะของตอร์ปิโดให้ดียิ่งขึ้นจากการพัฒนาเทคโนโลยีใหม่ๆตอร์ปิโดรุ่นใหม่ที่ปรากฏหลังสงครามโลกครั้งที่ 1 ก็คือตอร์ปิโดไฟฟ้า G7E ของเยอรมนีการศึกษาเกี่ยวกับตอร์ปิโดที่ใช้แบตเตอรี่เริ่มมีตั้งแต่ก่อนสงครามโลกครั้งที่ 1แต่ความจุของแบตเตอรี่ยังน้อยเมื่อเปรียบเทียบกับ Engine Burner ซึ่งทำให้ความเร็วและระยะการยิงของมันลดลงมากอย่างไรก็ตามตอร์ปิโดไฟฟ้า G7E ของเยอรมนีใช้มอเตอร์ไฟฟ้ากำลัง 100 แรงม้ามีความเร็วสูงสุดเพียง 30 นอตและระยะยิง 5 กิโลเมตรซึ่งด้อยกว่าตอร์ปิโดที่ใช้เทคโนโลยี Burner Cycle แต่ข้อดีก็คือราคาถูกกว่าโครงสร้างง่ายไร้เสียงรบกวนและเนื่องจากใช้พลังงานไฟฟ้าจึงไม่ทำให้เกิดฟองอากาศในระหว่างการยิงซึ่งจะไม่เปิดเผยตำแหน่งที่ยิงออกมาในปัจจุบันระบบขับเคลื่อนตอร์ปิโดมีแบบทั้งใช้พลังงานไฟฟ้าและแบบใช้เครื่องยนต์สันดาปเพื่อเพิ่มระยะการเดินทางทั้ง2ระบบถูกนำมาใช้งานอยู่มีหลักเกณฑ์2ประการสำหรับการจำแนกประเภทของตอร์ปิโดคือการจำแนกตามขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางและการจำแนกตามระบบนำวิถีสำหรับการจำแนกตามขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางแบ่งออกเป็นตอร์ปิโดขนาดเบาและขนาดหนักตอร์ปิโดขนาดหนักมีเส้นผ่าศูนย์กลาง19 นิ้วและ21 นิ้วและมีน้ำหนักประมาณ 1,000 ถึง 2,000 กิโลกรัมใช้ในการโจมตีเรือดำน้ำหรือเรือผิวน้ำของข้าศึกโดยเรือดำน้ำของตนเองส่วนตอร์ปิโดขนาดเบานั้นมีเส้นผ่าศูนย์กลาง 12.75 นิ้วและ18 นิ้วน้ำหนักประมาณ 200 ถึง 400 กิโลกรัมถูกนำไปใช้โดยเรือผิวน้ำเครื่องบินต่อต้านเรือดำน้ำหรือเฮลิคอปเตอร์ต่อต้านเรือดำน้ำในการโจมตีเรือดำน้ำของข้าศึกสำหรับการจำแนกตามระบบนำวิถีแบ่งออกเป็นตอร์ปิโดไร้ระบบนำวิถีและตอร์ปิโดที่มีระบบนำวิถีแบบมีสายเคเบิลตอร์ปิโดไร้ระบบนำวิถีนั้นจะถูกยิงออกไปหลายๆลำพร้อมกันแต่ในปัจจุบันเทคโนโลยีก้าวหน้าไปมากจึงนิยมใช้ตอร์ปิโดแบบมีระบบนำวิถีมากกว่าซึ่งระบบนำวิถีอาจจะเป็นระบบโซน่าติดตั้งบนตัวตอร์ปิโดเองหรือใช้แบบสายเคเบิลนำวิถีจากเรือแม่นอกจากนี้ตอร์ปิโดแบบสายเคเบิลจะสามารถสลับเป็นระบบโซน่าอัตโนมัติด้วยตนเองหากสายเคเบิลนำวิถีขาดระหว่างทางตอร์ปิโดยังสามารถแบ่งประเภทได้ตามการใช้วิธีการควบคุมเช่นตอร์ปิโดตรวจจับร่องรอยเวกฮอมมิ่งตอร์ปิโดซึ่งติดตั้งเซ็นเซอร์ตรวจจับฟองอากาศที่เกิดขึ้นเมื่อเรือเคลื่อนที่เนื่องจากเซ็นเซอร์ชนิดนี้สามารถตรวจจับร่องรอยที่เกิดจากการเคลื่อนที่ของเรือเป้าหมายได้จึงไม่มีระบบป้องกันที่เหมาะสมใน
ในปัจจุบันหลายประเทศกำลังพัฒนาหรือได้พัฒนาตอร์ปิโดยิงสกัด Interceptor Torpedo แบบ Hard Skill เพื่อป้องกันตอร์ปิโดตรวจจับล่องลอยคล้ายกับแนวคิดการป้องกันรถถังที่มีระบบป้องกันแบบ Soft Skill และ Hard Skill การวิจัยเกี่ยวกับอาวุธใต้น้ำในอนาคตประกอบด้วยกระสุนใต้น้ำความเร็วสูงพิเศษตอร์ปิโดความเร็วสูงพิเศษที่ใช้ปรากฏการณ์ Super Cavitation ตอร์ปิโดล่องหนขนาดครึ่งหนึ่งของตอร์ปิโดขนาดหนักแบบเดิมและตอร์ปิโดที่สามารถใช้ในระยะไกลโดยโปรแกรมการวิจัยเทคโนโลยีและระบบป้องกันตอร์ปิโดเหล่านี้กำลังดำเนินอยู่เป็นพิเศษตอร์ปิโด Super Cavitation ได้รับการพัฒนาขึ้นแล้วในรัสเซียและเป็นที่ทราบกันดีว่าหลายประเทศรวมถึงสหรัฐอเมริกาเยอรมนีเกาหลีใต้อิหร่านและจีนกำลังวิจัยเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องกับตอร์ปิโดชนิดนี้อยู่และท่านผู้ฟังมีความคิดเห็นว่าตอร์ปิโดในอนาคตควรจะมีลักษณะแบบไหนและใช้เทคโนโลยีอะไรบ้างเขียนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะขอบคุณสำหรับการสนับสนุนทุกช่องทางนะคะไม่ว่าเป็นการกดไลค์กดแชร์เขียนคอมเมนต์ขอบคุณค่ะพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ